This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. Hi guys, this is G and you're listening to คำนี้ดี podcast สะสมศัพท์กันวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับจีในทุกๆวันศุกร์นะคะวันนี้จีจะมาพูดถึงหัวข้อความท็อกซิกนั่นเองเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้กันดีเนาะแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าท็อปิกวันนี้นะคะใครที่ฟังอยู่ทาง YouTube เนี่ยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง notification bell นะคะจะได้แบบไม่พลาดคอนเทนต์ที่เราลงใหม่ทุกๆวันนะคะเราก็จะลงทุกๆเที่ยงคืนเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเป็น Bilingual Community กับเราเนี่ยอย่าลืมกดปุ่ม join ของ KND Club นะคะในคลับนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยไม่ว่าจะแบบได้เล่นอีโมจิหรือว่าได้มีแบดจ์อยู่หลังชื่อใน YouTube อันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าสำหรับใครที่เป็น Member The Clan นะคะก็จะได้ทั้ง Free Workshop Free Classes Free Lives แบบเป็น Special Exclusive Live เลยแล้วก็ยังมีคอนเทนต์ที่คนอื่นไม่สามารถเห็นได้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ Bilingual Community ของคำนี้ดีนะคะก็อย่าลืมกด Join KND Club ของเรานะคะโอเคค่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะพูดถึงคำว่า toxic กันอีกแล้วค่ะคำว่า toxic เนี่ยเป็นคำที่เราคุ้นหูคุ้นตากันมากๆเนาะเราเจอบ่อยมากไม่ว่าจะในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะในหนังสือเรียนในชีวิตจริงเจอแต่คำว่า toxic เยอะๆเลยไม่ว่าไปที่ไหนก็เจอยกตัวอย่างคำที่มีคำว่า toxic ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นตากันมาบ้างนะคะอย่างเช่นคำว่า toxic relationshipคือความสัมพันธ์ที่มันท็อกซิกค่ะ toxic friendship toxic masculinity toxic femininity toxic diet culture หรือว่าโดยรวมอาจจะเป็น toxic behavior พฤติกรรมที่มันท็อกซิกนั่นเองค่ะเวลาเราเจอคำว่า toxic เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ avoid ไม่อยากเอาตัวเองไป associate กับสิ่งนั้น we want to cut all ties with anything that's toxic และบางทีที่เราคิดแบบนี้อ่ะมันกลับสร้างความท็อกซิกให้กับตัวเราเองไปอีกเนาะหรือจริงๆแล้วไอ้คำว่าท็อกซิกเนี่ยมันก็ท็อกซิกในตัวของมันเองด้วยหรือเปล่านะจีไปเจอบทความอันนึงมาค่ะเขาพูดถึงความท็อกซิกของคำว่าท็อกซิกได้ดีมากๆเลยอยากมาแชร์ให้คุณผู้ฟังทุกคนได้ฟังกันนะคะบทความนี้มีชื่อว่า The Toxicity of Calling Everything Toxic ความท็อกซิกของการที่เราเรียกทุกอย่างว่าท็อกซิกนั่นเองค่ะเขาบอกไว้ว่า The new favorite buzzword is toxic buzzword ก็คือคำหรือวลีที่มันนิยมมากนะคะคือคำว่า toxic คืออะไรที่มันเป็นพิษนั่นเองIt seems like everyone is calling everything toxic, and it's starting to feel like a generalization to classifying anything that offends or triggers someone. Toxic เนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วมันเป็น adjective เนอะก็คืออะไรที่เป็นพิษเนอะแต่จริงๆแล้ว toxic in like an English definition is when something is causing you a lot of harm and unhappiness over a long period of time เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึก hurtful ทำให้เรารู้สึกไม่ happy ในระยะเวลาที่มันนานมากนะคะตะกี้เขามีใช้คำว่า trigger เนี่ยคือสิ่งกระตุ้นเนาะหรืออะไรที่มันจุดชนวนคำนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราสามารถเห็นในโซเชียลมีเดียได้เยอะมากเลย when I feel triggered about something หรือว่า when someone feel easily triggered คือคนที่รู้สึกแบบขึ้นง่ายโมโหง่ายหัวร้อนง่ายพูดอะไรผิดหูนิดหน่อยเนี่ยก็คือโกรธแล้วส่วนมากก็จะเห็นได้จากชาวเน็ตทั่วไปเลยนะคะก็คือ very easily triggered นะคะในบทความนี้เขาพูดต่อว่า but constantly labeling something as toxic just because you feel triggered by it is actually toxic behavior การที่เรา label หรือว่าแปะป้ายประณามตาหน้าคนบอกว่าคนนี้เนี่ย toxic เนี่ย just because you feel triggered เพราะว่าเราแค่รู้สึกว่ามันกระตุ้นมันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหัวร้อนนั่นก็เป็น toxic behavior อย่างหนึ่งแล้วนะคะในบทความเขาก็พูดต่ออีกว่า I am believing that using the word toxic is more like a defense mechanism against anything that triggers angers or hurts people จากการที่คนเนี่ยใช้คำนี้บ่อยมากๆแล้วแบบใช้มาเป็น slang word แทนเนี่ยเขาเริ่มจะเชื่อแล้วว่าคำนี้เนี่ยมันเป็น defense mechanism หรือเป็นกลไกการป้องกันตัวของทุกคนเองไม่ว่าเวลาเราจะเจออะไรที่มัน trigger เราหรือมันทำให้เราโมโหหรือทำให้เราแบบเจ็บปวดอะไรเงี้ยเราก็จะใช้คำว่า toxic เลย
It gives an excuse to disengage with zero responsibility or it's a way of validating or removing yourself from the situation rather than dealing with the problem at hand ก็คืออันเนี้ยมันกลายมาเป็นแบบข้ออ้างในการที่เราไม่อยากตอบโต้หรือว่าเราไม่อยากรับผิดชอบอะไรเราก็จะแค่แปะป้ายว่าสิ่งเนี้ยมันท็อกซิกนะเราไม่อยากยุ่งเลยแล้วก็เป็น way of validating or removing yourself ก็คือเอาเราออกจาก situation นั้นโดยที่เราไม่ต้องไปดีลกับปัญหานั้นเลยนะคะก็เนี่ยมันกลายมาเป็น defense mechanism แหละทีนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแล้วถ้าไม่ให้ใช้คำว่า toxic เนี่ยจะให้ใช้คำว่าอะไรจีว่ามันใช้คำว่า toxic ได้ค่ะแต่ว่าเราจะต้อง draw the line เราจะต้องรู้ให้แน่ชัดก่อนว่าสิ่งนี้คือ toxic จริงไหมงั้นเรามาแบบ draw the line กันว่าอะไรกันบ้างที่ toxic และอะไรบ้างที่ไม่ toxic วันนี้จีมี4 example มาให้ทุกคนค่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลย example ที่1ค่ะIf a friend, a partner, or a family member calls you out on something that you did, that does not make that relationship toxic. การที่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือแฟนหรือคนรักของเราเนี่ยมา call out มาบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่อยู่ทำเนี่ยไม่ถูกต้องอันนี้ไม่ใช่ toxic relationship นะคะถ้าเป็น toxic relationship จริงๆจะมี character ที่ include a lack of trust, controlling behavior or manipulative and frequent lying อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง character ที่ควรมีเนาะก็คือจะมีความไม่เชื่อใจสมมุติตัวอย่างง่ายๆเลยคือแฟนเนี่ยเช็คโทรศัพท์เราตลอดแล้วเราก็บริสุทธิ์ใจให้เขาเช็คก็คือโอเคเราไม่มีอะไรปิดบังเช็คได้เลยแต่พอแฟนเช็คเนี่ยแฟนกลับมานอยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยนอกใจเขานะมากล่าวหาแบบนี้ว่าเรานอกใจเขาหรือบางทีแฟนก็ control เราบังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำจนเราไม่ได้เป็นตัวเอง This is toxic relationshipตัวอย่างที่2ค่ะ When someone gives an opinion in opposition to yours that is not toxic behavior เวลาที่ใครเนี่ยมาให้ความคิดเห็นที่มันตรงข้ามกับเราที่ไม่ได้ตรงกับเราหรือเขาเห็นต่างอันนี้ไม่ใช่ toxic behavior ค่ะมันจะเป็น toxic behavior ก็ต่อเมื่อ someone totally disregards your opinion and uses hurtful language containing swear words or slurs อันนี้ต่างหาก toxic นะคะคือการที่ใครเนี่ยมาแบบไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของเราไม่พอนะยังแบบ disregard ก็คือไม่เอามาอยู่ในแบบ conversation เลยแล้วยังใช้ภาษาที่มันรุนแรงภาษาที่ไม่ดีอย่างเช่นคำหยาบเนี่ยกับเราอันเนี้ยค่ะคือ toxic มากตัวอย่างที่3ค่ะ A man trying to flirt and express interest is not toxic masculinity การที่ผู้ชายเนี่ยมาจีบทักมาหาเราในเชิงที่มันยังโอเคอยู่เนาะเหมือนกับเขาอยากเข้าหาเราอันเนี้ยไม่ได้เรียกว่า toxic masculinity นะคะ toxic masculinity ที่จริงก็คือ catcalling หรือการแซวในที่สาธารณะที่ทำให้ผู้หญิงหรือใครก็ตามเนี่ยรู้สึกอับอายนะคะหรือว่า making sexual comments or sexist jokes to women คือการแบบเล่นมุกที่มันเหยียดเพศ committing sexual harassment การที่ล่วงละเมิดทางเพศคนอื่นหรือการ blame the victim หรือการโทษเหยื่อที่เขาโดนrape หรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ toxic masculinity นะคะทั้งหมดนี้เลยนะคะคือ article เนี้ยเขาไม่ได้พยายามจะบอกว่า we need to put up with that annoying behavior that's like really disrespectful and it's okay if you're gonna call someone out when you cross the boundary or cross the line but we have to consider that we live in a society made up of humans and we are very far from being perfect คือเราก็เป็นมนุษย์เองด้วยแล้วก็มันก็ไม่มีใคร perfect นะคะIt's really unrealistic to expect like perfection from another human being เราไม่สามารถที่จะไปคาดคั้นความ perfect จากคนอื่นได้เพราะเราเองก็ไม่ได้ perfect นะแล้วการที่บางคนเขาทำ behavior บางอย่างที่มันไม่ถูกใจเราอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเขา toxic ครับมันแค่แปลว่ามันไม่ถูกใจเราเลยจริงๆแล้วเราเนี่ยยังจะใช้คำว่า toxic ได้อยู่ไหมจีไปเจอบทความอีกอันนึงมาเป็น article นึงที่มีชื่อว่า why therapists avoid using the word toxic therapist คนนี้ที่เขามาเขียน article นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าเวลาที่แบบมี clients ของเขาเนี่ยมาแบบ therapy session เนี่ยเขาก็จะ ignore all the adjectives เขาบอกว่า adjectives are not facts and toxic is one of the most common adjectives that people come up with when they're in a therapy sessionเหตุผลหลักๆเลยที่เขาไม่อยากให้ใช้คำว่า toxic ก็คือ1นะคะ the labels toxic are an emotional shortcut นะคะก็คืออะไรที่มันเป็นทางลัดใช่ไหม emotion ก็คืออารมณ์ของเรานะคะ emotional shortcut โดยรวมก็คือการที่เราเนี่ย
พยายามปกปิดความรู้สึกของเราเนอะด้วยการที่ใช้ทางลัดด้วยการใช้เลเบลพวกนี้นั่นเองด้วยการใช้คำว่าtoxic มันจะทำให้เราไม่ได้ face like our true emotion and we're just trying to avoid what we're actually feeling คือเป็นการแบบปกปิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกอะไรอยู่เราพยายามจะข้ามมันไปเพราะว่ามัน it's hard to explain our emotions right แล้วการที่เราเนี่ยพยายามปกปิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรนะคะเนี่ยเขาเลยอธิบายเพิ่มว่า when you feel anxious around another person your brain will begin to take emotional shortcuts that usually involve fighting fleeing or complaining to others เวลาที่เราเจอใครที่เรารู้สึกไม่โอเคด้วยเนี่ยเราแบบไม่ชอบเขาเลยเราก็จะเนี่ยinvolve fighting เราก็จะ fight เขาเลยเราจะแบบต่อสู้กับเขาเลย or fleeing เราจะหนีเขา or complaining to others เป็นการบ่นให้เพื่อนฟังแทน you quickly label the person as toxic just because that they make you anxious about something and you don't know and you assume that escaping from this by labeling them toxic will help you fix your distress or fix whatever you're feeling right nowอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาบอกไว้ว่าเราควร avoid using the word toxic is because the labels keep the focus on others not on ourselves เวลาที่เราไป label คนอื่นเนี่ยค่ะมันก็คือ push all the problems out to the world คือมันเป็นการปัดปัญหานิดนึงเนาะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาจากข้างนอกเราไป label คนอื่นว่าสิ่งนี้ toxic นะแล้วมันทำให้เราไม่ได้ focus on ourselves ว่าเราเนี่ยกำลังรู้สึกอะไรทำไมเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มัน affect เราจังทำไมสิ่งนี้มันไม่ดีกับเราจังเลยแต่ไอการที่เรา label คนอื่นว่า toxic เนี่ยมันก็เป็นการปัดปัญหาไปเลยนะคะว่าเพราะว่าสังคมไม่ดีข้างนอกไม่ดี social media toxic คนอื่น toxic พฤติกรรมนี้มัน toxic เราไม่อยากยุ่งมันไม่ได้ผิดที่เราเองแต่ therapist คนนี้เขาก็บอกว่า it's much more productive to take that other focus and flip it around onto yourself instead of organizing people into toxic or non-toxic categories think about how you want to respond to specific behaviors แทนที่เราจะแบบ push out all the toxicity สู่สังคมข้างนอกเนี่ยการที่เราไป label คนอื่นเนี่ยว่าเขา toxic หรือไม่ได้ toxic มาเป็น category เลยนะเราอะกลับมามองที่ตัวเองดีกว่าแล้วมาแก้ปัญหาที่ตัวของเราเองดีกว่าค่ะเขายกตัวอย่างให้สั้นๆก็คือเขาบอกว่าถ้าเรายังโฟกัสกับคนอื่นเนี่ยเราจะมี mindset ที่ว่าสมมุตินะคะเราคบกับแฟนเนาะแล้วแฟนก็ expect ให้เราแบบเลี้ยงข้าวตลอดเลยเราอาจจะมี mindset toxic ว่า she's terrible for expecting me to pay for everything เนี่ยเราจะ label act นี้แล้วว่าการที่เขาอะอยากให้เราเลี้ยงข้าวทุกอย่างเนี่ยอันนี้คือ toxic นะแต่ถ้าเรามองกลับกันเรามา self focus เราโฟกัสที่ตัวเองนะคะเราก็ลองคิดใหม่ดูอาจจะใช้เป็นประโยคที่ว่า I will not become responsible for other people's finances เราเนี่ยจะไม่รับผิดชอบfinance ของคนอื่นเลยเราจะไม่รับผิดชอบการเงินของคนอื่นเลยใครทำอะไรก็รับผิดชอบของตัวเองนะแล้วถ้าเราคิดแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะแบบไม่ได้กล่าวหาคนอื่นว่า toxic แต่เราแค่มาปรับที่ตัวเองเรามาปรับที่มุมมองของเราเองมาปรับที่ specific behavior ของเราเองอันนี้ในเคสนี้นะก็อาจจะเป็นประมาณว่าเราจะไม่เลี้ยงข้าวคนอื่นโดยที่เราไม่เต็มใจถ้าเราเต็มใจเลี้ยงโอเคเราก็จะเลี้ยงแต่ถ้าเราไม่เต็มใจเลี้ยงเราจะไม่เลี้ยงแล้วเราก็จะไม่ label คนนั้นว่า toxic ด้วยค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเป็นตัวอย่างที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเจอมากก็คือเขาบอกว่า my mother is hateful when I disagree with her about politics คุณแม่ของเราเนี่ยจะรู้สึกฉุนเฉียวขึ้นมามากเวลาที่เรามีความคิดเห็นที่ต่างจากเขาในเรื่องการเมืองเรื่องการเมืองนี่เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากสำหรับคุณแม่แล้วถ้าเราเห็นต่างเนี่ยไม่ได้เลยพอเรามีความคิดอย่างนี้เนี่ยเราก็จะเลเบลแล้วแม่ท็อกซิกจังเลยอะไรอย่างงี้จังทำไมแม่มีความคิดท็อกซิกแบบนี้ไม่ค่ะเราจะไม่เลเบลคนอื่นว่าท็อกซิกแล้วเราจะกลับมาเซลฟ์โฟกัสเราจะเปลี่ยนประโยคที่พูดก่อนหน้านี้เป็นประโยคนี้แทนค่ะ I will decide when it is important to share my beliefs and when I should change the subject or when I should leave the conversationเรานะคะเป็นคนเดียวที่จะตัดสินใจได้สำหรับ behavior ของเราเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยอยากจะแชร์ความเชื่อของเราอยากจะแชร์ opinion ของเรานั่นก็เป็นสิทธิ์ของเราค่ะเมื่อไหร่ที่เราอยากเปลี่ยน subject เมื่อไหร่ที่เราอยากเปลี่ยนหัวข้อในบทสนทนานั้นนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเราค่ะและเมื่อไหร่ที่เราอยากจะแบบ leave the conversation คือไม่อยากคุยด้วยแล้วแบบไม่อยากมีปัญหาจริงๆเพราะว่าไม่อยากทะเลาะเนอะนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเราเองค่ะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำอย่างนี้เนี่ยมันก็โอเคเรามาปรับที่พฤติกรรมของเราเองมาปรับที่ mindset ของเราเองว่าถ้าเราไม่ชอบนะเราก็แค่ leave conversation โดยที่เราไม่ต้องไป label ใครเลยที่ว่าเขา toxic อีกตัวอย่างนึงค่ะจีลองคิดมาเสนอเองนะคะอันนี้ก็
เป็นตัวอย่างใกล้ตัวของจีแล้วกันปกติเนี่ยจีก็จะชอบพูดคำว่า social media is so toxic คือจีจะชอบแบบ social detox ใช่ปะเราก็จะใช้เหตุผลที่ว่า social media เนี่ยมัน toxic มันอย่างนู้นอย่างนี้ไม่อยากเล่นเลยนี่แหละค่ะจีก็เลยลองเปลี่ยนประโยคจากที่พูดว่า social media is toxic เนี่ยจีกลับมา self focus แล้วเปลี่ยนที่พฤติกรรมของตัวเองแล้วพยายามทำความเข้าใจกับตัวเองให้มากขึ้นค่ะจีก็เลยเปลี่ยนจากประโยคเดิมเป็นประโยคนี้ค่ะI am going to stop using social media for a while because it makes me insecure about myself, and I will return using it when I'm in a better mental state. จากที่จีไปเลเบลว่าโซเชียลมีเดียมันท็อกซิกมันอย่างงู้นอย่างนี้นะคะจีก็เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองโดยที่ใช้คำว่าจีเนี่ยจะหยุดเล่นโซเชียลมีเดียเพราะว่ามันทำให้จีรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคกับตัวเองรู้สึก insecure รู้สึกแบบหวาดระแวงตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมีความเครียดจากอันนั้นเยอะมากนะคะแล้วจีก็จะตัดสินใจกลับมาเล่นโซเชียลมีเดียใหม่ในตอนที่จีรู้สึกว่าจีโอเคกับตัวเองมากที่สุดในตอนที่ mental state ของเราเนี่ยมันโอเคเราเล่นแล้วเราแฮปปี้ถ้าเราเล่นแล้วเราไม่แฮปปี้เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเลิกเล่นไปเลยเนี่ยจีก็จะไม่ใช้คำว่า toxic เลยเห็นปะแล้วเราก็จะไม่ได้ put like all the negativity out into the world แล้วเราก็ไม่ได้ไป label ใครด้วยฉะนั้นเราก็แบบเป็นเกราะป้องกันนึงแล้วว่าเราเนี่ยไม่ได้ toxic กับคนอื่นนะสำหรับเลเบลคำว่า toxic เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอันไหนมา prove ได้เลยว่าอันไหนเนี่ยจริงหรือไม่จริงนะจีว่ามันเข้าใจได้นะว่า toxic endurance ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วบางคนอาจจะ sensitive เรื่องนี้บางคนอาจจะ sensitive อีกเรื่องนึง that's totally fine แล้ว toxic ของแต่ละคนอาจจะตีความไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะแต่โดยรวมแล้วเนี่ย toxic เนี่ยคืออะไรที่ทำให้เราแบบ unhappy แล้วมันแบบมีระยะเวลาที่มันยื้อมานานมากมันเป็นอะไรที่เรื้อรังอ่ะแล้วมันทำให้เราไม่ค่อยโอเคกับตัวเองมันทำให้เรารู้สึก guilty and not happy and not enjoying one's life ประมาณนี้เลยเนาะแล้วเวลาที่เราไปเจอใครที่เขา toxic เนี่ย you might not totally agree with what they're doing and you also don't have to put up with it พอเรารู้จักคำว่า toxic มากขึ้นแล้วนะคะแล้วก็มองมันจากอีกมุมก็ได้เรามองมันเป็นแบบ self mechanism ของบางคนหรือว่าเรามองมันเป็นแบบresponse to tension บางคนเนี่ยเขา deal กับ stress ไม่ถูกใช่ปะมันก็อาจจะเป็นแบบวิธี response ของเขาก็ได้แทนที่เราจะมองว่าไอการ toxic เนี่ยมันไม่ดีนะอย่าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เราก็แค่มองมันว่าเป็น response อย่างหนึ่งเป็น mechanism อย่างหนึ่งของคนละกันค่ะสรุปแล้วเนี่ยที่จีพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราใช้คำว่า toxic ได้ไหมจริงๆเราใช้คำว่า toxic ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังอย่างหนึ่งเพราะว่าการที่เราไปเลเบลบางอย่างหรือเลเบลบางคนว่าเขา toxic เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยไม่ toxic เองนะคะเพราะฉะนั้นในทางที่ดีนะคะเราควรจะศึกษาคำนี้ให้ชัดเจนก่อนเราควรจะไต่ตองมาอย่างดีแล้วว่าพฤติกรรมนี้เนี่ยมัน toxic จริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ avoid จากการใช้คำนี้จริงๆเพราะเวลาที่เราเจออะไรที่ท็อกซิกเนี่ยเราก็จะโฟกัสออนว่าเขาอะท็อกซิกเราจะมันเหมือนไปเบลมเขาประมาณนึงแล้วอันนั้นก็เป็นท็อกซิก behavior ด้วยนะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะไปโทษคนอื่น let's just focus on ourselves ว่าเราเนี่ยจะไม่ทำ behavior อย่างนี้ต่อไปแล้วการที่เรารู้เรื่องท็อกซิกให้ดีขึ้นเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราเนี่ย aware มากขึ้นว่าสิ่งนี้ท็อกซิกหรือไม่ท็อกซิกเวลาเราเจอความท็อกซิกจากข้างนอกหรือจากตัวเราเองเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่านี่มันท็อกซิกนะแล้วเราก็จะได้รู้ตัวแล้วก็รีบหาทางแก้ไขค่ะแบบนี้นะคะเราก็จะมี stronger and healthier relationship with ourselves and others มาสรุปศัพท์ในวันนี้กันนะคะคำแรกเลยค่ะ buzzword คำหรือวลีที่นิยมมากค่ะ toxic อะไรที่มันเป็นพิษนะคะแล้วทำให้เรารู้สึกไม่แฮปปี้กับตัวเองใช้ชีวิตได้แบบไม่มีความสุขเลยtoxic trigger สิ่งกระตุ้นหรืออะไรที่จุดชนวนค่ะ trigger labeling การแปะป้ายประณามตราหน้าคนค่ะ labeling catcalling การแซวในที่สาธารณะที่ทำให้คนที่ถูกแซวเนี่ยรู้สึกอับอาย catcalling defense mechanism กลไกการป้องกันค่ะ defense mechanism และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์ตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 6,000 กับอีก81คำและสำนวนค่ะและ
และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะคะฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือทุกที่ที่คุณฟัง podcast สำหรับใครที่อยากติดตามบน YouTube Search หา Channel ของเรา KND Studio และฝากกด subscribe ด้วยนะคะวันนี้จีขอตัวลาไปก่อนนะคะและอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีค่ะ The Standard Podcast Eye-opening for your ears